เป็นรายการอะไรดีครับน้องว่องเป็นรายการปั่นเหล้าครับผมปั่นเหล้าเป็นเหล้าปั่นแบบเกรียนๆนะฮะเกรียนๆนะฮะก็เริ่มต้นแล้วก็น้ำแข็งใส่ก่อนเลยนะน้ำแข็งคุณใส่แล้วนี่หว่าใส่แล้วครับน้ำแข็งใส่แล้วแล้วก็สับปะรด3 ชิ้น3 ชิ้นครับผมโดยประมาณนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็นำสับปะรดนะครับช็อตนะครับหลังจากนั้นนะมีกีวีไม่ได้ปั่นกีวีนะมีกีวีด้วยเหรอครับผมไอ้ที่ตะกี้ที่ปั่นไม่มีกีวีใช่ป่ะอ๋อนี่กีวีครับผมใส่ช็อตนิดๆนะช็อตครึ่งแล้วกันหลังจากนั้นก็สมานอฟครับต้องเป็นสมานอฟอ่ะจะไม่มีกลิ่นครับผมสาวๆกินนี่จะไม่ดูรสชาติเลยทีเดียวว่าเป็นมีเหล้าผสมอยู่หรือเปล่านึกว่าน้ำผลไม้กินไปแล้วเป็นไงครับเมาปิ้นครับโอ้โหนั่นคือจุดประสงค์ของเราใช่ไหมครับต้องครับโอเคครับผมลุยเลยฮะก็ถ้าเป็นเบย์เนี่ยก็2 ช็อตครับผมแต่ถ้าผู้หญิงคอแข็งเลยก็3 ช็อตถ้าเขาคอแข็งเราจะใส่3 ช็อตใช่ไหมฮะอันนี้เรา2 ช็อตพอมาดูหลังจากนั้นก็มะนาวครับผมมะนาวนี่สัก3-4 ซี่3-4 ซี่เม็ดจะให้ลงไปนะเม็ดห้ามลงเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะขมใช่ไหมครับเลยฮะผมมาทันทีเลยนะเม็ดนี่ห้ามเม็ดห้ามเลยนะตำรวจจับนะฮะครับผมเปรี้ยวนิดนึงเปรี้ยวอยู่บนห้องครับครับผมในจากนั้นนะสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับนมต้องใส่นมด้วยเหรอครับเหล้าปั่นต้องใส่นมด้วยเหรอครับมันจะละมุนมากครับตรงนี้เป็นเคล็ดลับใช่ไหมครับแล้วจะออก YouTube นี่ก็ไม่รับแล้วครับครับผมมันจะออกนะครับเดี๋ยวสูตรมันจะแพร่คลายไปนะมองหญิงลำบากนะโอเคพี่ใส่ไปแล้วคุณบิงคุณอะไรเนี่ยโหเหล้าปั่นไม่ใส่เหล้าดูเพราะว่าปลั๊กเราไปไม่ถึงข้างนอกนะจริงๆเราอยู่เดี๋ยวได้ถ่ายทะเลเราอยู่กันริมทะเลนะครับผมโอ้โหไม่ใช่เครื่องปั่นที่เอาไว้ทำเหล้าปั่นใช่ไหมครับใช่ครับเลยต้องถนอมนิดนึงต้องเป็นสวิตช์แบบว่าปื๊ดๆได้นะฮะถ้าเป็นแบบอย่างนี้ฝั่งนี้เราไม่ได้นะนั่นแหละรถใหม่ก็รถใหม่เลยรถบูเบอรี่กีวีรายการอะไรนะไม่รู้ว่ามันยังไม่ตั้งชื่อรายการเลยปั่นเหล้าแบบเกรียนอ๋อปั่นเหล้าแบบเกรียนนะครับผมแต่อร่อยครับเรียบร้อยครับเสร็จแล้วเหรอครับไม่น่าเชื่อว่าแค่นี้เราก็จะได้มอมเหล้าหญิงกันแล้วนะครับโอ้โหขอชิมได้ไหมครับได้ครับไม่ยากเลยครับผมมาเกี่ยวกับต่อแล้วเกินนะอ๋อไม่เป็นไรครับเพราะห้องนี้คืนนี้ผมก็นอนนะครับถ้าคนที่ต้องไหนก็รบกวนเขียนได้ครับจะพยายามครับถ้ามันไม่ไปกัดผมก็ปล่อยมันขึ้นไปครับเฮ้ยไอ้ห่าเทใส่ช็อตเดนี่ห่านี่ครับผมให้บิงกินก่อนเลยฮะเขาอยากกินเขาอยากลองโอเคคุณบิงชิมแล้วบอกด้วยครับว่าเป็นยังไงหวานครับอะไรนะเมื่อกี้คุณว่าไงนะผู้สาวดื่มแล้วทำไมนะมองไม่รู้เรื่องอ๋อมีกีวีนะครับมีกีวีอันนี้นะมีเมานิ่มแน่นอนนะครับเดี๋ยวไม่มีเหยื่อหน้าเป็นไงบ้างครับคุณปาล์มละมุนมากนะครับไม่น่าเชื่อว่าปั่นแบบเกรียนๆจะได้รสชาติกันขนาดนี้เป็นเคด้วยเปิดร้านดีกว่านะครับลาออกกันดีกว่า GD ไม่ต้องทำแล้วนะครับไปให้ผู้สาวด้านบนนะฮะแบบนี้ลอยมากพี่กีวีนะครับกีวีแบบนี้เย้มึงอร่อยจริงครับอร่อยจริงพี่วงเยี่ยมึงนี่ชมใช่ไหมครับรออะไรเนี่ยเอาให้สาวๆใช่ไหมฮะใช่ครับด้านบนครับงั้นกล้องไม่ตามไปนะครับต้องเอาแก้วช็อตไปให้เขาป่ะไม่ต้องครับเดี๋ยวไม่มีปั่นครับให้เขาหาแดกกันไปเองอันนี้คืออัดอยู่ป่ะอัดอยู่ครับโชคดีนะฮะ